สวัสดีค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่8แล้วนะคะจาก2ครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนกันไปถึงเกี่ยวกับหัวข้อการดูเรื่องหน้าที่การงานเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องชีวิตครอบครัวนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาดูกันต่อนะคะมาเรียนกันเกี่ยวกับหัวข้อสุขภาพนะคะแล้วก็พลังชีวิตในพื้นดวงเกิดนะคะเราจะมาดูกันซิว่ามีปัจจัยไหนบ้างนะคะที่เราจะนำมาพิจารณานะคะเบื้องต้นว่าจะดูว่าคนคนนั้นนะคะมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงหรือว่ามีแนวโน้มหรือความเสี่ยงที่จะป่วยด้วยโรคอะไรนะคะในอนาคตนะคะรวมถึงเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะมีปัจจัยหลายอย่างนะคะที่จะนำมาพิจารณานะคะแต่ณตอนนี้นะคะจะสรุปให้หลักๆด้วยกันทั้งหมด6ข้อนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะคะสำหรับถ้าพูดในเรื่องของสุขภาพแล้วก็พลังชีวิตตามพื้นดวงนะคะมีปัจจัยหลักๆที่จะพิจารณาทั้งหมดด้วยกัน6ข้อนะคะเริ่มจากข้อที่1นะคะเกี่ยวกับความสมดุลของธาตุทั้ง4ในพื้นดวงหรือว่า The Balance of Elements นะคะคือธาตุดินน้ำลมไฟนะคะในแต่ละดวงนะคะจะมีไม่เท่ากันนะคะข้อที่2นะคะจะเกี่ยวกับราศีแล้วก็ดวงดาวที่มีอิทธิพลหลักในพื้นดวงนะคะข้อที่3นะคะจะเป็นในเรื่องของเรือนชะตานะคะเรือนที่1แล้วก็รู้เรื่องของเรือนที่1นะคะเรือนที่1จะหมายถึงความสมบูรณ์ของกายเนื้อแล้วก็พลังงานชีวิตนะคะเรือนที่6นะคะแล้วก็รู้เรื่องของเรือน6นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและความเจ็บป่วยโดยทั่วไปนะคะเรือนที่8นะคะแล้วก็รู้เรื่องของเรือนที่8ด้วยนะคะจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะคะการผ่าตัดรวมถึงเกี่ยวกับความตายด้วยนะคะเรือนที่2นะเรือนที่12นะคะจะเกี่ยวแล้วก็รู้เรื่องของเรือนที่12ด้วยนะคะจะเกี่ยวกับความเจ็บป่วยแบบเรื้อรังนะคะหรือโรคที่วินิจฉัยได้ยากนะคะรวมถึงเกี่ยวกับโรคเก่ากรรมเก่านะคะแล้วก็สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะหาสาเหตุไม่ได้นะคะโดยเราจะพิจารณานะคะว่าในแต่ละเรือน1 6 8 12เนี่ยเป็นราศีอะไรนะคะแล้วก็มีดาวอะไรอยู่ในเรือนนั้นนะคะตลอดจนถึงดาวตัวแทนนะคะหรือรูเลอร์ของเรือนนั้นๆนะคะว่าทำมุมถึงดาวใดบ้างแล้วก็ไปอยู่ที่เรือนไหนนะคะแล้วก็เรื่องความสมดุลในธาตุทั้ง4แล้วก็ราศีกับดาวเนี่ยเราก็จะพิจารณาได้ว่าในพื้นดวงนั้นนะคะมีดาวอยู่ในราศีไหนบ้างนะคะเป็นธาตุอะไรบ้างนะคะมีความสมดุลมากน้อยแค่ไหนนะคะก็เราจะพิจารณากันเป็นจุดๆไปตามหัวข้อหลักๆนะคะ6อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะต่อไปนะคะตรงนี้จะพูดเกี่ยวกับราศีแล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้านะคะแต่ละส่วนของร่างกายนะคะจะถูกครอบครองด้วยราศีที่แตกต่างกันนะคะไล่ตั้งแต่ราศีจัดที่1คือเมษไปจนถึงราศีที่12คือราศีมีนนะคะก็เริ่มจากราศีเมษเลยนะคะคือในส่วนราศีเมษนะคะจะครองด้วยอวัยวะส่วนกระโหลกศีรษะนะคะขากรรไกรส่วนบนนะคะสมองหน้าผากหูตาจมูกเพดานปากนะคะราศีพฤษภนะคะก็จะเป็นส่วนของขากรรไกรร่างนะคะกล่องเสียงกั้นสมองส่วนท้ายไขกระดูกลิ้นแล้วก็ลำคอหอยนะคะราศีมิถุนก็จะเป็นบ่าไหล่แขนมือหน้าอกปอดระบบประสาทนะคะหวัดหลอดลมถุงลมระบบทางเดินหายใจนะคะราศีกรกฎก็จะส่วนอวัยวะเต้านมนะคะกระเพาะอาหารระบบทางเดินอาหารส่วนบนนะคะการย่อยอาหารนะคะราศีสิงห์ก็จะเกี่ยวกับหัวใจนะคะลิ้นหัวใจการไหลเวียนโลหิตกระดูกสันหลังแล้วก็โรคไขสันหลังนะคะราศีกันนะคะจะเกี่ยวกับลำไส้ช่องท้องทางเดินอาหารนะคะแล้วก็ภาวะเป็นพิษในร่างกายนะคะรวมถึงลำไส้ส่วนบนและไส้ติ่งนะคะราศีตุลนะคะก็จะเป็นส่วนของตับอ่อนนะคะไตแล้วก็บริเวณช่วงเอวกระเพาะปัสสาวะลำไส้ส่วนล่างนะคะอวัยวะเพศภายในนะคะรังไข่อัณฑะนะคะราศีพิจิกนะคะ
จะเป็นอวัยวะเพศภายนอกนะคะเช่นองคชาตช่องคลอดประจำเดือนในระบบประจำเดือนในสตรีนะคะลำไส้ส่วนล่างนะคะรวมถึงฤๅษีดวงนะคะฤๅษีดวงทวารแล้วก็ระบบอวัยวะเกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะต่อไปราศีธนูนะคะราศีธนูก็จะครองตับสะโพกต้นขานะคะหลังส่วนล่างแล้วก็ก้นกบนะคะราศีมังกรนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะคะข้อต่อหัวเข่าฟันเล็บผมผิวหนังนะคะราศีกุมนะคะก็จะมีส่วนของหน้าแข้งข้อเท้าระบบประสาทนะคะกล้ามเนื้อขาระบบไหลเวียนเลือดนะคะบริเวณขาและน่องนะคะราศีมีนนะคะก็จะเป็นส่วนของฝ่าเท้านิ้วเท้าระบบน้ำเหลืองในร่างกายนะคะเกี่ยวกับหูนะคะคือเราจะสังเกตว่าในราศีพวกนี้นะคะว่ามีดาวใดบ้างนะคะเข้าไปสถิตอยู่นะคะถ้าราศีไหนนะคะมีสเตเลียมนะคะหรือดาวไปกองรวมกันเยอะๆก็จะต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะส่วนในเรื่องของรายละเอียดอาการแล้วก็โรคนะคะเราก็จะพิจารณาเป็นข้อไปนะคะตามดาวแล้วก็เรือนนะคะที่ปรากฏนะคะในพื้นดวงนะคะต่อไปนะคะเมื่อสักครู่นะคะเกี่ยวกับราศีแล้วก็อวัยวะนะคะคราวนี้เราจะมาดูที่ดาวด้วยนะคะดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของลักษณะอาการรวมถึงความเจ็บป่วยในรูปแบบต่างๆนะคะสรุปเป็นกรอบคร่าวๆให้ตามนี้นะคะดาว7ดวงก็คือดาวประเพณีตั้งแต่อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์นะคะอันนี้คือดาวหลักๆนะคะเบื้องต้นนะคะแล้วก็ดาวที่เพิ่มเข้ามาสำหรับโมเดิร์นนะคะก็จะมีดาวยูเรนัสนะคะเนปจูนแล้วก็พลูโตนะคะตอนนี้ก็จะพิจารณาประกอบเข้าไปด้วยนะคะหลักๆเราจะดู7ดวงแรกก่อนนะคะดวงดาวนะคะแล้วก็รวมถึงลักษณะอาการแล้วก็อาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะเป็นกรอบคร่าวๆตามนี้นะคะอาทิตย์นะคะก็จะแสดงถึงลักษณะอาการแสบร้อนและคลายเคืองนะคะทำให้เกิดแผลไฟไหม้แล้วก็อักเสบนะคะจันทร์นะคะจะบ่งบอกถึงความผิดปกติของการทำงานในระบบต่างๆของร่างกายนะคะเกี่ยวกับอารมณ์นะคะที่ขึ้นลงนะคะอาการบวมน้ำนะคะโรคเหงือกนะคะเกี่ยวกับความจำนะคะรวมถึงระบบเลือดนะคะสำหรับเลือดประจำเดือนสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะจันทร์เพราะจันทร์เป็นตัวแทนของเพศหญิงนะคะส่วนราศีดาวพุธนะคะก็จะเป็นอาการลักษณะของอาการชักกระตุกนะคะอาการภูมิแพ้การขาดความสมดุลนะคะความวิตกกังวลนะคะเพราะว่าดาวพุธเป็นตัวแทนของความคิดนะคะแล้วก็ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ก็จะมีลักษณะของความอ่อนไหวสูงนะคะทำให้ไวต่อความเจ็บปวดนะคะรวมถึงบ่งบอกถึงอาการเบาหวานด้วยนะคะอังคารค่ะอังคารทำให้เกิดการอักเสบนะคะมีผื่นมีไข้นะคะเกิดบาดแผลเกี่ยวกับการผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกหักแล้วก็อุบัติเหตุได้ด้วยนะคะดาวพฤหัสนะคะจะทำให้เกิดการแผ่ขยายหรือแพร่กระจายของอาการนะคะเกี่ยวกับโรคอ้วนโรคตับได้นะคะดาวเสาร์นะคะก่อให้เกิดความเย็นความหนาวสั่นนะคะการเกร็งหดตัวการฟอการชะงักงันการชะลอตัวอัมพาตหรือว่าการหดหู่ซึมเศร้านะคะยูเรนัสนะคะจะเป็นอาการทางประสาทนะคะการสั่นหรือชักกระตุกคล้ายไฟฟ้าช็อตนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็อาการแบบเฉียบพลันนะคะเนปจูนนะคะจะเป็นระบบของเหลวในร่างกายผิดปกตินะคะโรคที่วินิจฉัยได้ยากหรือโรคเกี่ยวกับเชื้อราและปรสิตนะคะอาการนอนไม่หลับแล้วก็เกี่ยวกับการเสพติดนะคะพลูโตนะคะจะเป็นอาการทางจิตประสาทนะคะมีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับเนื้องอกนะคะหรือการเปลี่ยนรูปการแตกกระจายนะคะการผ่าตัดนะคะในส่วนนี้นะคะการจะวิเคราะห์แล้วก็ทำนายดวงนะคะจะต้องดูว่าดาวพวกนี้นะคะไปอยู่ในราศีอะไรนะคะแล้วก็กลุ่มกับดาวใดบ้างทำมุมถึงดาวใดบ้างนะคะก็จะแปลออกมาเป็นลักษณะอาการและโรคภัยต่างๆได้นะคะในพื้นดวงนะคะต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของความสมดุลของธาตุทั้ง4นะคะเราจะดูกันว่าธาตุทั้ง4นะคะมีคาแรคเตอร์ยังไงนะคะแล้วก็การขาดความสมดุลของธาตุในแต่ละอย่างจะส่งผลยังไงต่อร่างกายนะคะ
ธาตุแรกนะคะเป็นธาตุไฟนะคะธาตุไฟเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและก็ความกระตือรือร้นนะคะคนที่มีธาตุไฟสมดุลก็จะมีพลังงานชีวิตเยอะนะคะมีความกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็มีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ดีหรือว่ามีเมตาบอลิซึมสูงนะคะก็จะไม่อ้วนง่ายนะคะแล้วก็ถ้าธาตุไฟมากเกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดการกระสับกระส่ายแล้วก็มีสมาธิสั้นนะคะถ้าธาตุไฟน้อยไปก็จะทำให้เกิดความขี้เกียจนะคะเฉื่อยชาแล้วก็เกิดเป็นโรคอ้วนได้นะคะต่อไปธาตุดินนะคะธาตุดินแสดงถึงความมั่นคงแล้วก็การปฏิบัติได้จริงนะคะคนที่มีธาตุดินสมดุลนะคะก็จะมีความมั่นคงเชื่อถือได้นะคะมีร่างกายที่สมบูรณ์มีกล้ามเนื้อที่มีความยืดหยุ่นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแต่ถ้าธาตุดินมากเกินไปก็จะทำให้เกิดความดื้อรั้นนะคะหัวแข็งปรับตัวยากกล้ามเนื้อไม่ยืดหยุ่นนะคะมักมีอาการปวดเกร็งตามกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ถ้าน้อยเกินไปก็จะทำให้อารมณ์ไม่มั่นคงนะคะขาดความอดทนนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เหนื่อยง่ายนะคะธาตุลมนะคะจะหมายถึงการสื่อสารนะคะมีสติปัญญาแล้วก็การปรับตัวนะคะคนที่มีธาตุลมและสมดุลนะคะก็จะมีการสื่อสารได้ดีมีใจเปิดกว้างนะคะแล้วก็การทำงานของสมองระบบการหายใจการย่อยอาหารแล้วก็การขับถ่ายก็จะเป็นปกตินะคะความจำก็จะดีด้วยนะคะธาตุลมมากเกินไปก็จะมีความคิดวกวนนะคะพูดมากเกินนะคะแล้วก็หายใจติดขัดนะคะเกิดลมแล้วก็กรดในระบบย่อยอาหารนะคะรวมถึงมีปัญหาด้านการขับถ่ายด้วยนะคะธาตุลมน้อยเกินไปก็จะไม่ชอบสังคมนะคะเก็บตัวพูดน้อยเฉยชานะคะนอนมากหรือน้อยเกินไปนะคะมีปัญหาระบบย่อยอาหารและขับถ่ายนะคะแล้วก็รวมถึงอาจจะมีอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะคะสำหรับธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำหมายถึงสัญชาตญาณและอารมณ์นะคะเกี่ยวกับระบบของเหลวภายในร่างกายนะคะคนที่มีธาตุน้ำสมดุลก็จะแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะร่างกายและกล้ามเนื้อก็จะมีความยืดหยุ่นตามธรรมชาตินะคะมีประสาทสัมผัสที่ดีนะคะผิวพรรณสดใสแล้วก็มีระบบเลือดระบบขับถ่ายโดยรวมเป็นปกตินะคะธาตุน้ำมากเกินไปจะทำให้เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะคิดมากวิตกกังวลบวมน้ำนะคะระบบย่อยอาหารรวนท้องเสียนะคะหรือว่าถ้ามีธาตุน้ำน้อยไปก็จะทำให้เป็นคนเย็นชาไม่ใส่ใจผู้อื่นนะคะแสดงอารมณ์ไม่เป็นปวดตามข้อแล้วก็เป็นนอนหลับยากนะคะมีอาการท้องผูกนะคะถ้าธาตุน้ำไม่สมดุลก็ส่งผลในด้านอารมณ์แล้วก็ทางด้านจิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดู case study นะคะเป็นรายๆไปนะคะเพื่อที่ประกอบความเข้าใจนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะเรามาเริ่มจากเคสที่1เลยนะคะเคสที่1นะคะเป็นผู้ป่วยกับโรคมดลูกอักเสบนะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเยื่อบุมดลูกโพรงมดลูกอักเสบนะคะแล้วก็ได้รับการผ่าตัดในที่สุดนะคะโรคนี้นะคะเป็นโรคเรื้อรังนะคะผู้ป่วยหลายปีนะคะแล้วก็มีอาการเจ็บปวดเป็นระยะนะคะทุกครั้งที่มีอาการปวดประจำเดือนนะคะความเจ็บปวดก็จะทวีความรุนแรงขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในพื้นดวงนะคะจะมีจุดไหนบ้างคะที่บ่งถึงจุดอ่อนแล้วก็ปัญหาสุขภาพในด้านนี้นะคะเริ่มกันที่ Element Table นะคะหรือตารางที่บอกธาตุในดวงนะคะจะเห็นว่าจะมีดาวครบทุกดวงในดาวครบทุกธาตุในพื้นดวงนะคะตรงนี้ก็ยังไม่ใช่จุดที่จะต้องเป็นประเด็นสำคัญมากนะคะก็ดูเป็นภาพรวมนะคะว่าในดวงนี้มีดาวครบนะคะคราวนี้เราจะมาพิจารณาต่อกันนะคะในเรื่องของปัจจัยอื่นๆตามดวงชะตาตามเรือนชะตาราศีนะคะเรือนที่1นะคะ Rising Sign คือราศีพิจิกนะคะแถมด้วยดาวอังคารนะคะแล้วก็เรือนที่6นะคะเรือนที่6นะคะคือราศีเมษนะคะแทนด้วยอังคารเหมือนกันนะคะเรือนที่8นะคะซึ่งเป็นเรือนที่6เมื่อกี้สุขภาพทั่วไปนะคะเรือนที่8นะคะคือเรือนเกี่ยวกับความตายความเจ็บปวดนะคะรวมถึงการผ่าตัดด้วยนะคะและทีนี้เป็นราศีมิถุนนะคะแทนด้วยดาวพุธนะคะเดือน12นะคะเดือน12ในที่นี้คือราศีตุลนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะนี้เรามาพิจารณาต่อนะคะสำหรับดูซิว่าในเรือนสำคัญที่เราพูดถึงเมื่อกี้มีดาวอะไรอยู่บ้างนะคะด้วย
พื้นชะตาของเรือนที่1นะคะเป็น Rising Sign ราศีพิจิกนะคะแทนด้วยดาวอังคารนะคะด้วยจุดนี้นะคะเจ้าชะตาเองแทนด้วยดาวอังคารนะคะแล้วก็รูเลอร์ของเรือนที่6นะคะคือราศีเมษก็ดาวอังคารเหมือนกันนะคะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เราจะต้องให้ความสนใจนิดนึงโดยแสดงว่าโดยพื้นฐานธรรมชาตินะคะของเจ้าชะตาที่มี Rising Sign ราศีพิจิกเนี่ยจุดสำคัญในชีวิตนะคะก็จะเป็นอวัยวะส่วนที่ครองด้วยราศีพิจิกนะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับระบบขับถ่ายของเสียด้วยนะคะลำไส้แล้วก็ทวารหนักนะคะระบบสืบพันธุ์ก็มดลูกนะคะในผู้หญิงนะคะระบบสืบพันธุ์เกี่ยวกับมดลูกเก็บช่องคลอดนะคะของผู้หญิงนะคะจากจุดนี้จะเห็นว่าอังคารนะคะกุมเสานะคะเสาโดยธรรมชาติในพื้นดวงหมายถึงดาวบาปเคราะห์นะคะหรือเป็นดาวที่ไม่ดีนะคะกุมเสาในที่นี้ก็แสดงออกถึงปัญหาบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นที่อาจจะเกิดขึ้นประกอบกับอังคารเป็นตัวแทนของเรือน6ด้วยนะคะซึ่งหมายถึงสุขภาพโดยทั่วไปนะคะกุมกับเสาก็คือปัญหาจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับสุขภาพนะคะเสานะคะในที่นี้นะคะก็จะเห็นว่านะคะทำเสากับอังคารตัวนี้นะคะทำมุม90องศานะคะกับศุกร์ด้วยนะคะศุกร์นะคะretrogradeนะคะคือศุกร์ถอยหลังนะคะศุกร์ในที่นี้นะคะเป็นรูเลอร์ตัวแทนของเรือน12นะคะซึ่งเป็นเรือนของความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะที่กินระยะเวลายาวนานนะคะคำว่าเจ็บป่วยเรื้อรังนอกจากจะแทนด้วยเรือน12แล้วยังแสดงออกด้วยดาวretrogradeหรือดาวถอยหลังนะคะคือความผิดปกติบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นดาวเรือน12ซึ่งเป็นมหาเรื้อรังแสดงอยู่ที่เรือน8นะคะเรือน8ในที่นี้ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะซึ่งก็ชัดเจนนะคะตามประวัตินะคะว่าเจ้าชะตานะคะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะจุดต่อไปนะคะที่เราจะพิจารณานะคะจะเห็นว่าพุธนะคะพุธซึ่งเป็นตัวแทนของเรือน8นะคะทำมุม90องศานะคะกับจันทร์นะคะจันทร์ในที่นี้นะคะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับระบบเลือดประจำเดือนของผู้หญิงนะคะจะเห็นว่ามุมฉากนะคะ90องศาเป็นมุมที่เป็นนิเกทีฟด้านลบนะคะแสดงออกถึงความเจ็บปวดนะคะซึ่งตามประวัตินะคะเจ้าชะตาจะมีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะคะทุกครั้งที่มีประจำเดือนนะคะศุกร์นะคะทำ60องศากับจันทร์นะคะซึ่งหมายความว่ารอบเดือนนะคะศุกร์ปัญหาความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะเกี่ยวข้องกับรอบเรือนนะคะเรือนที่8หมายถึงความเจ็บปวดนะคะคือแทนด้วยดาวพุธนะคะทำมุม90องศากับจันทร์นะคะทุกครั้งที่มีรอบเดือนจะเกิดความเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะคะจนต้องมาพบแพทย์นะคะเพื่อทำการผ่าตัดค่ะการผ่าตัดยังแทนด้วยดาวพุธด้วยนะคะหมายถึงความเจ็บปวดและการผ่าตัดนะคะซึ่งเคสนี้ก็แสดงให้เห็นถึงชัดเจนนะคะถึงปัญหาสุขภาพในระบบที่เกี่ยวในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกและเรือน8นะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงถัดไปเลยนะคะดวงถัดไปนะคะเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับมีปัญหาเกี่ยวกับจิตประสาทนะคะซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะต้องรักษาเข้าออกโรงพยาบาลนะคะตลอดช่วงชีวิตหลาย10ปีนะคะปัญหาเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่แสดงถึงปัญหาทางด้านจิตประสาทนะคะแสดงออกตรงจุดไหนบ้างนะคะก่อนอื่นเรามาดูกันที่ element table ก่อนนะคะในพื้นดวงนะคะจะเห็นว่ามีครบทุกธาตุนะคะแต่จะสังเกตว่าจะมีดาวที่อยู่ในธาตุน้ำเยอะที่สุดนะคะณจุดนี้เบื้องต้นก็เป็นภาพกว้างให้เห็นนะคะว่าพื้นดวงนี้นะคะเป็นคนที่มีธาตุน้ำในพื้นเยอะนะคะในพื้นดวงที่มีธาตุน้ำเยอะก็จะแสดงออกถึงการเป็นคนอ่อนไหวนะคะแล้วก็เซนซิทีฟนะคะ
โดยพื้นฐานนะคะจุดต่อไปเราจะมาดูเกี่ยวกับปัจจัยในเรือนชะตาหลักๆที่เราต้องพิจารณานะคะเรือนที่1นะคะราศีกุมนะคะแทนด้วยดาวเสาร์นะคะเดือนที่6นะคะราศีกรกฎนะคะจะแทนด้วยจันทร์นะคะเรือนที่8นะคะราศีกันนะคะจะแทนด้วยดาวพุธนะคะเรือนที่12นะคะเป็นราศีมังกรนะคะแทนด้วยดาวเสาร์นะคะจุดนี้นะคะจะเห็นเด่นชัดนะคะในเรือนที่1นะคะมีดาวพุธนะคะกุมกับลัคนานะคะดาวพุธนะคะเป็นตัวแทนของเรือน8นะคะเรือน8ในที่นี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนอกจากเรื่องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และการขับถ่ายแล้วนะคะเกี่ยวกับการผ่าตัดแล้วยังเกี่ยวกับระบบจิตทางด้านจิตวิทยาแล้วก็ประสาทจิตประสาทด้วยนะคะโรคทางจิตนะคะจะเห็นว่าในพื้นดวงนะคะดาวตัวแทนของเรือน8กุมลัคนานะคะแล้วก็ประกอบกับทำมุมนะคะ180องศากับพลูโตนะคะนอกจากนี้นะคะยาวพุธยังเป็นตัวแทนของราศีมิถุนนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของเดือน5ด้วยนะคะจากประวัติผู้ป่วยนะคะมีอาชีพเป็นครูนะคะจะเห็นว่าพลูโตนะคะเป็นตัวแทนของอาชีพการงานนะคะอยู่ที่จุดนี้นะคะทำมุม180นะคะแล้วก็พุธนอกจากจะเป็นตัวแทนของทางด้านจิตประสาทจิตวิทยาแล้วยังเป็นตัวแทนในเรื่องของเรือน5ซึ่งหมายถึงการเรียนการสอนเด็กๆนะคะสถิตอยู่ที่ลัคนานะคะหมายถึงเจ้าชะตานะคะมีอาชีพเกี่ยวกับการสอนเด็กนะคะแล้วก็รวมถึงมุม180นะคะกับพลูโตซึ่งเป็นตัวแทนอาชีพการงานคือเป็นลักษณะก่อให้เกิดความเครียดนะคะซึ่งจากประวัตินะคะสาเหตุของอาการป่วยส่วนหนึ่งนะคะมาจากความเครียดจากการทำงานนะคะกับการทำงานในอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนนี้ด้วยค่ะจุดต่อไปนะคะที่เราจะดูจะเห็นว่ายูเรนัสเสาร์นะคะเรโทรเกรดเสาร์ถอยหลังนะคะอยู่ที่เรือน8นะคะเสาร์นะคะเป็นตัวแทนของเรือน12นะคะซึ่งหมายถึงความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะทำมุม90องศากับยูเรนัสที่เป็นตัวแทนของราศีกุมซึ่งเป็นลัคนาของเจ้าชะตานะคะรวมถึงยูเรนัสนะคะยังทำมุม90องศานะคะกับอังคารด้วยนะคะอังคารในที่นี้นะคะอังคารในที่นี้หมายถึงหน้าที่การงานนะคะแล้วก็การเรียนการสื่อสารนะคะเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะรวมถึงศุกร์นะคะศุกร์ในที่นี้นะคะก็ทำมุมกุมกับอังคารด้วยนะคะศุกร์ในที่นี้ก็เป็นความเครียดเกี่ยวกับความหมายที่ยังจำกันได้นะคะศุกร์หมายถึงความเซนซิทีฟนะคะก่อให้เกิดความไวต่อความรู้สึกนะคะณจุดนี้นะคะอังคารนะคะอาชีพการงานแล้วก็เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะแล้วก็การสื่อสารนะคะการพูดนะคะคือเป็นคนที่คิดมากแล้วก็เซนซิทีฟกับคำพูดนะคะแล้วก็ยูเรนัสทำมุม90องศานะคะ90องศาคือความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะจะเห็นว่านะคะความเครียดที่เกิดจากการสื่อสารพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพนะคะในอาชีพการงานนะคะก่อให้เกิดความเจ็บป่วยเรื้อรังกับเจ้าชะตานะคะซึ่งเป็นการเจ็บป่วยทางด้านจิตนะคะเพราะว่าเสาเรโทรเกรดเสาถอยหลังอยู่ที่เรือน8นะคะซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับด้านจิตนะคะการยากที่จะปล่อยวางนะคะแล้วก็ยึดมั่นกับความคิดของตนเองนะคะจุดหนึ่งนะคะก็คือจะเห็นว่าอาทิตย์นะคะของเจ้าชะตาอยู่เป็นทำมุม180องศากับจันทร์นะคะคือพื้นดวงนี้เกิดในวันฟูลมูนนะคะหรือพระจันทร์เต็มดวงนะคะคนที่เกิดในฟูลมูนนะคะส่วนมากมักจะมีความขัดแย้งกันภายในตัวตนค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าต้องหาสมดุลระหว่างความต้องการของตนเองแล้วก็
โลกภายนอกนะคะจะแสดงออกด้วยมุมตรงข้ามนะคะด้านอารมณ์แล้วก็ด้านตัวตนนะคะต้องหาจุดสมดุลเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงก็จะมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ยูเรนัสนะคะอยู่ในเรือน5รีโทรเกรดนะคะถอยหลังด้วยนะคะค่ะยูเรนัสในราศีกรกฎนะคะก็จะแสดงออกถึงความเป็นคนอารมณ์ที่ขึ้นลงนะคะอารมณ์เหมือนกับค่อนข้างหาความสมดุลได้ยากนะคะแล้วก็อาจจะมองโลกในแง่ร้ายนิดนึงนะคะเพราะว่าทำมุมฉากกับเสานะคะค่ะก็อาจจะเป็นจุดนี้นะคะที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทางจิตขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังตลอดชีวิตนะคะเรามาดูดวงต่อไปนะคะดวงนี้นะคะเป็นเจ้าของดวงชะตานะคะเป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไขข้อกระดูกนะคะแล้วก็ระบบเกี่ยวกับเบาหวานนะคะคือปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อแล้วก็โรคเบาหวานนะคะเดี๋ยวเรามาดูในพื้นดวงนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เป็นจุดที่ต้องให้ความสนใจนะคะจากelement table นะคะจะเห็นว่ามีดาวในธาตุไฟนะคะจะไม่มีดาวหลักอยู่เลยนะคะมีไครอนนะคะแต่ณจุดนี้เรายังจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของดาวไครอนนะคะเพราะว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็มีข้อมูลน้อยนิดนึงนะคะแต่โดยภาพรวมไครอนหมายถึงพื้นที่ในชีวิตที่เราจะต้องเยียวยารักษานะคะณจุดนี้นะคะเราจะมาพิจารณากันที่ดาวหลักๆของเราที่ได้กล่าวไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะดาวหลักๆในที่นี้จะเห็นว่าในราศีธาตุไฟนะคะไม่มีดาวหลักอยู่เลยนะคะถ้ายังจำกันได้นะคะธาตุไฟนะคะหมายถึงmetabolism ร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงนี้เนี่ยไม่มีธาตุไฟเลยนะคะคือเจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่อง metabolism นะคะคือเป็นลักษณะคือน้ำหนักขึ้นเร็วนะคะอ้วนง่ายแต่ลดยากนะคะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญของร่างกายนะคะจุดที่แสดงถึงเดี๋ยวเรามาดูที่เรือนชะตานะคะว่าจะให้ความหมายใดได้บ้างนะคะเรือนชะตาเรือนที่1นะคะลัคนาเป็นราศีธนูนะคะแทนด้วยดาวพฤหัสนะคะเรือนที่6นะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะคือราศีพฤษภนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะเรือนที่8เกี่ยวกับความตายนะคะเกี่ยวกับความเจ็บปวดนะคะเป็นราศีกรกฎนะคะแทนด้วยจันทร์นะคะเรือนที่12คือปัญหาซ่อนเร้นสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพเรื้อรังนะคะเป็นราศีพิจิกนะคะแทนด้วยดาวอังคารเหมือนกันนะคะนี้เด่นๆเลยนะคะจากดวงนี้นะคะเราจะเห็นว่าในเดือนที่6นะคะมีดาวเสาร์อยู่นะคะเดือนที่6เป็นเดือนเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะนะคะโดยทั่วไปมีดาวเสาร์อยู่นะคะดาวเสาร์โดยทั่วไปก็หมายถึงสะท้อนถึงปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะในเดือนของสุขภาพนะคะดาวเสาร์ที่ยังจำได้นะคะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อด้วยนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับข้อต่อและกระดูกนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะจะเห็นว่าดาวลัคนาตัวแทนของเรือนที่1คือพฤหัสนะคะอยู่ในราศีพิจิกนะคะกุมกับศุกร์นะคะพฤหัสนะคะอยู่ในราศีพิจิกนะคะกุมกับศุกร์ตรงนี้เป็นปัจจัยบ่งชี้อย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับอาการเมตาบอลิซึมแล้วก็โรคเบาหวานนะคะพฤหัสในราศีพิจิกนะคะหมายถึงอาการบวมน้ำนะคะแล้วก็ศุกร์ในราศีตุลเป็นตัวแทนของเบาหวานนะคะพฤหัสกุมศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะแสดงออกถึงอาการของโรคเบาหวานได้นะคะทำมุม120 องศานะคะกับอังคารนะคะอังคารในที่นี้นะคะเป็นตัวแทนของโรคเรื้อรังนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของเรือน5นะคะเรือน5หมายถึงการรับประทานอาหารได้นะคะ
หมายความว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานที่เป็นปัญหาเรื้อรังกับผู้ป่วยนะคะมาจากนิสัยการรับประทานด้วยนะคะที่เป็นคนตามใจปากนะคะเกี่ยวกับโรคภัยนะคะเรือน8ณจุดนี้ของเจ้าชะตาไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่ชัดนะคะจันทร์แสดงอยู่ในราศีกันนะคะกุมกับพุธนะคะพุธตัวนี้เป็นเกษตรนะคะในราศีกันนะคะแล้วก็เป็นอุดด้วยนะคะแสดงด้วยลักษณะถอยหลังนะคะกุมกับจันทร์นะคะคือเจ้าชะตานะคะเป็นคนที่มีความจำดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดวิเคราะห์เก่งนะคะสามารถบริหารจัดการได้ดีมากนะคะตามประวัตินะคะเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับงานบริหารนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความจำดีมากนะคะจันทร์พุธนะคะเป็นตัวแทนของความจำดีนะคะอยู่ในราศีกันนะคะซึ่งเป็นความสามารถนะคะทางด้านการจัดการบริหารด้วยนะคะเรามาดูดวงต่อไปนะคะดวงต่อไปเป็นดวงของดาราฮอลลีวูดชายนะคะมีชื่อว่าเจมส์ดีนส์นะคะเจมส์ดีนเป็นดารารูปหล่อนะคะโด่งดังมากในช่วงปี1930ถึง1950นะคะประมาณ1930ถึง1960นะคะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะด้วยวัยแค่24ปีเท่านั้นเองนะคะตามประวัติเจมส์ดีนนะคะเป็นคนรักความเร็วเป็นชีวิตจิตใจนะคะชอบการแข่งรถนะคะแล้วก็ร่วมการแข่งรถในหลายสนามนะคะเขาประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์นะคะเสียชีวิตนะคะแบบกระทันหันนะคะคราวนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในพื้นดวงนะคะมีจุดไหนบ้างนะคะที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูที่ Element Table ก่อนนะคะ Element Table นะคะจะเห็นว่ามีครบทุกธาตุนะคะตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญอะไรที่จะต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะก็ค่อนข้างมีความสมดุลนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูกันซิว่าในเรือนชะตาที่ต้องให้ความสนใจนะคะมีอะไรบ้างนะคะเรือนที่1นะคะแทนด้วยราศีเมษนะคะคืออังคารนะคะเรือนที่6นะคะแทนด้วยราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์นะคะเรือนที่8นะคะเรือนที่8คือราศีพิจิกนะคะก็แทนด้วยดาวอังคารเหมือนกันนะคะเรือนที่12คือราศีกุมนะคะราศีกุมในที่นี้คือเสาร์นะคะเสาร์แล้วก็ยูเรนัสโครูเลอร์นะคะปัจจัยแรกที่พิจารณาเลยนะคะตั้งแต่ที่เห็นชัดนะที่เด่นชัดมากคือเขามียูเรนัสกุมลัคนาเลยนะคะยูเรนัสกุมลัคนาในลักษณะนี้นะคะแสดงถึงเหตุการณ์บางอย่างแบบปัจจุบันทันด่วนแบบฉับพลันนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะยูเรนัสแสดงถึงการคาดเดาไม่ได้นะคะเป็นได้หลายกรณีนะคะเรามาดูกันว่ามุมใดบ้างนะคะในพื้นดวงจะเห็นว่าลัคนากุมยูเรนัสนะคะทำมุม90องศากับพุธเสาร์นะคะแล้วก็พฤหัสพลูโตนะคะณจุดนี้นะคะพุธนะคะเป็นตัวแทนของเดือน3นะคะเดือน3ในที่นี้หมายถึงอาชีพนะคะไม่ใช่ค่ะขอโทษทีเดือน3ในที่นี้หมายถึงการเดินทางระยะใกล้นะคะรวมถึงรถยนต์ด้วยนะคะเสาร์นะคะในที่นี้นะคะเป็นตัวแทนของอาชีพการงานนะคะ MC หรือว่าความชอบนะคะความใฝ่ฝันความชอบนะคะพูดกุมเสาร์นะคะก็คือเกี่ยวกับความชอบเกี่ยวกับรถยนต์และความเร็วนะคะโดยธรรมชาติของเสาร์นะคะเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะกุมกับพุธนะคะก็เป็นลักษณะที่ว่าเขาเป็นคนที่ถ้ามองในแง่บวกนะคะก็คือเป็นคนที่ขับรถเก่งนะคะชอบความเร็วขับรถเก่งด้วยนะคะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเขาได้นะคะธรรมชาตินะคะเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ไม่ดีนะคะจริงๆแล้วในทุกดาวทุกดวงนะคะมันไม่ใช่ว่าดีและไม่ดีนะคะแต่ว่ามันก็จำเป็นจะต้องหาคาแรคเตอร์ให้แต่ละดวงนะคะเสาร์ถือเป็นตัวร้ายในดวงนะคะเพราะฉะนั้นเสาร์กุมพุธก็คือว่า
เป็นเคราะห์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะจากรถยนต์และการเดินทางนะคะทำมุม90องศากับยูเรนัสนะคะคือเหตุการณ์รถยนต์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะแล้วก็รวมถึงจุดนี้นะคะพลูโตนะคะจะเห็นว่าพลูโตนะคะอยู่ตรงนี้นะคะทำมุม90องศากับยูเรนัสด้วยพลูโตเป็นตัวแทนของเรือน8นะคะซึ่งเกี่ยวกับความตายนั่นเองนะคะแล้วก็จูปิเตอร์นะคะคือตัวแทนของเรือน9นะคะซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเดินทางการผจญภัยนะคะทำมุมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ฉากกับยูเรนัสนะคะก็คือการเดินทางที่ตื่นเต้นการผจญภัยที่ตื่นเต้นโดยมีรถและความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก่อให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับเจ้าชะตานะคะแล้วมีความตายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคือดาวพลูโตนะคะอยู่จุดนี้นะคะรวมถึงอังคารนะคะอังคารก็เป็นตัวแทนเกี่ยวกับความตายเหมือนกันนะคะทำมุมตรงข้ามกับพุธเสาร์นะคะเกี่ยวกับรถยนต์นะคะและก็ความเร็วนะคะเป็นมุมเล็งนะคะก็นะคะก็ชัดเจนนะคะก็คืออุบัติเหตุเกิดจากความเร็วรถยนต์นะคะเกี่ยวกับการขับรถเร็วนะคะจะเห็นว่าจันทร์นะคะตัวนี้นะคะทำมุมฉากกับพุธเสาร์แล้วก็อังคารด้วยนะคะจันทร์ในตัวนี้ก็เหมือนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับความรวดเร็วนะคะอารมณ์ก็ได้นะคะอังคารจันทร์ตัวนี้ก็แสดงออกถึงความกล้าบ้าบินนะคะเกินพอดีค่ะพุธเสาร์นี่ก็ออกอาการเหมือนกับ lost control นะคะเสียการควบคุมนะคะทำมุมในลักษณะมุมฉากนะคะก็เป็นการรวมถึงจันทร์นะคะอยู่ในราศีพิจิกนะคะซึ่งเป็นราศีความตายนะคะก็การสูญเสียการควบคุมด้วยความเร็วเกินพอดีนะคะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงต่อไปเลยนะคะดวงต่อไปนะคะเป็นดวงของอัลเฟรดบิทนะคะอัลเฟรดบิทนะคะเป็นบิดาของโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะตามประวัตินะคะก็คืออยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะคะแล้วก็บันทึกว่าการเสียชีวิตนะคะเกิดจากการฆ่าตัวตายนะคะโดยมีสาเหตุมาจากมีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับสวัสดิภาพความเป็นอยู่นะคะของลูกตัวเองนะคะคืออยากจะได้เงินประกันนะคะเพื่อประกัน ความเป็นอยู่ชีวิตให้กับลูกนะคะก็จึงตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองนะคะประกอบกับมีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะในช่วงนั้นเพราะว่าพรรคนาซีนะคะไม่ยอมรับนะคะผลงานของเขานะคะทำให้ผลงานของเขาถูกแบนนะคะในช่วงนั้นนะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งก่อให้เกิดความเครียดนะคะแล้วก็ปัญหาชีวิตนะคะคราวนี้เรามาดูกันสิคะว่ามีปัจจัยใดบ้างนะคะในพื้นดวงนะคะที่บ่งบอกถึงปัญหานะคะจากดวงจะเห็นว่า element chart นะคะมีครบทุกธาตุนะคะแต่ว่าธาตุไฟจะมียูเรนัสแค่ดวงเดียวนะคะในพื้นดวงยูเรนัสก็เป็นดวงเด่นด้วยนะคะจากจุดนี้นะคะเราก็จะดูกันว่าเราจะเริ่มที่ตรงไหนนะคะยูเรนัสนะคะเราเริ่มที่ยูเรนัสก่อนก็ได้ค่ะยูเรนัสเป็นดาวเด่นนะคะดาวเด่นในที่นี้ยูเรนัสนะคะเป็นรูเลอร์ของราศีกุมนะคะเดือน5ค่ะแรงขับเคลื่อนชีวิตของอัลฟาเบตนะคะอัลฟาเบตคือยูเรนัสนะคะยูเรนัสเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตเป็นดาวเด่นนะคะยูเรนัสคือเรือน5เป็นตัวแทนของบุตรลูกนะคะลูกหลานหรือว่าบุตรนะคะซึ่งตามบันทึกนะคะก็บอกว่าสาเหตุที่เขาฆ่าตัวตายส่วนหนึ่งก็คืออยากได้เงินให้ลูกนะคะคราวนี้เรามาดูกันสิคะว่าในแต่ละเรือนที่เราต้องให้ความสนใจนะคะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะเรือนที่1นะคะลัคนาราศีตุลนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะศุกร์เรโทรเกรดนะคะถอยหลังนะคะเรือนที่6นะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือปัญหาโดยทั่วไปนะคะ
แทนด้วยดาวพฤหัสนะคะเพราะว่าคือราศีมีนนะคะเรือนที่8นะคะเกี่ยวกับความตายและความเจ็บปวดนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะก็คือราศีพฤษภนะคะดาวศุกร์เหมือนกันนะคะต่อไปเรือนที่12นะคะเรือนที่12เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเรื้อรังหรือปัญหาซ่อนเร้นนะคะแทนด้วยดาวพุธนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละดาวแต่ละเรือนนะคะมีมุมใดๆทำถึงบ้างนะคะดาวศุกร์นะคะเป็นดาวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นดาวเป็นตัวแทนลัคนาของพื้นดวงนะคะรวมถึงยังเป็นตัวแทนของความตายด้วยนะคะศุกร์ในที่นี้นะคะแทนด้วยสัญลักษณ์ R retrograde นะคะ retrograde หมายถึงแสดงถึงความผิดปกติหรือความไม่มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของตัวตนของเจ้าชะตาและความตายนะคะเป็นลักษณะผิดธรรมชาตินะคะ retrograde นะคะทำมุมตรงข้ามกับดาวยูเรนัสนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของบุตรหลานนะคะแล้วก็ทำมุมฉากนะคะถึงอังคารนะคะอังคารพลูโตนะคะอังคารในที่นี้นะคะเป็นตัวแทนของการเงินนะคะเรือนที่2รวมถึงพลูโตด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นอังคารยังเป็นตัวแทนของหุ้นส่วนพาร์ทเนอร์หรือศัตรูเปิดเผยด้วยนะคะตรงนี้นะคะจะเห็นว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะแล้วก็มีปัญหากับฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูนะคะส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าชะตาหรือก่อให้เกิดความตายนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นประเด็นเกี่ยวกับลูกหลานด้วยนะคะก็ตามประวัตินะคะอย่างที่บอกว่าต้องการเงินประกันให้ลูกนะคะถึงฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็มีปัญหากับพรรคนาซีนะคะในยุคนั้นนะคะรวมถึงจันทร์นะคะณจุดนี้นะคะจันทร์กุมพุธนะคะแสดงถึงการเป็นคนคิดมากนะคะพุธก็เกี่ยวกับเป็นตัวแทนของเรือน10ด้วยนะคะเกี่ยวกับอาชีพนะคะพุธก็คือเป็นเรื่องของความคิดนะคะคิดมากนะคะเกี่ยวกับลูกหลานนะคะอยู่ในเรือน5นะคะก็เนี่ยค่ะเป็นปัจจัยทั้งหมดแล้วจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะคะคือลักษณะการทำมุมT square นะคะในพื้นดวงของอัลฟาวิทและของเจมส์ดีนนะคะลักษณะมุม T square แบบนี้นะคะหมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันในชีวิตของเจ้าชะตานะคะคือคนที่มีลักษณะ T square เยอะในดวงนะคะจะมีเหตุการณ์พลิกผันในชีวิตหลายครั้งนะคะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความตายนะคะเป็นไปได้ในหลายกรณีนะคะต้องพิจารณาดาวและเรือนดาวและเรือนนะคะที่ดาวไปอยู่นะคะเป็นองค์ประกอบในเรื่องราวของชีวิตนะคะอย่าง2เคสนี้มีดาวเรื่องของความตายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคือดาวในเรือน8นะคะแล้วก็รวมถึงเรือน12ด้วยนะคะดวงต่อไปนะคะเป็นดวงของจอห์นนัชนะคะจอห์นนัชเป็นนักเศรษฐศาสตร์และก็นักสถิตินะคะรอบที่แล้วเคยนำมาให้ดูแล้วนะคะในเรื่องของชีวิตคู่และก็หน้าที่การงานนะคะจอห์นนัชนะคะมีประวัติที่โดดเด่นก็คือเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นสกิสโฟรเนียหรือว่าโรคจิตเภทนะคะลักษณะอาการของเขาก็คือว่าเขาจะเห็นภาพหลอนนะคะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะตามเขาอยู่ตลอดนะคะแล้วก็คอยพูดจ้าให้เขานะคะเหมือนกับทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจนะคะเขาจะเห็นภาพหลอนนี้มาเรื่อยๆนะคะจนต้องใช้ยาในการรักษานะคะแต่ในท้ายที่สุดนะคะเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะหยุดใช้ยานะคะแล้วก็เดียวกับปัญหานี้ด้วยตัวเองนะคะโดยใช้สติควบคุมนะคะคราวนี้เรามาดูกันซิว่าในพื้นดวงเขานะคะมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่บ่งบอกถึงอาการเหล่านี้นะคะในelement table นะคะจะเห็นว่าโอเคค่ะมีทุกธาตุนะคะสมดุลนะคะแต่ว่าจะมีธาตุไฟเยอะที่สุดนะคะธาตุไฟในที่นี้จะเป็นลักษณะบุคลิกภาพของคนที่มีความเป็นฝ่ายรุกนะคะคือเป็นนักสร้างสรรค์นักคิดนะคะอยู่ในบนซีกบนแล้วก็อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ
เป็นคนริเริ่มที่มีความริเริ่มนะคะเป็นบุคลิกลักษณะเชิงรุกนะคะชอบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะคราวนี้เรามาดูซิว่าในเรือนชะตานะคะเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างที่บอกเรานะคะเรือนที่1นะคะคือราศีกรกฎแทนด้วยจันทร์นะคะเรือนที่6นะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแทนด้วยเสาร์นะคะเสาร์เรโทรเกรดนะคะอยู่ในเรือนที่6นะคะเรือนที่8นะคะคือเรื่องเกี่ยวกับความตายกับความเจ็บปวดนะคะแทนด้วยราศีกุมนะคะก็คือเสาร์ตัวที่1แล้วก็ยูเรนัสตัวที่2นะคะต่อไปเรือนที่12นะคะคือราศีมิถุนแทนด้วยดาวพุธนะคะเราจะมาพิจารณาเป็นจุดๆกันไปนะคะเริ่มจากตัวแรกนะคะดูกันก่อนเลยดวงนี้นะคะลักษณะดวงแบบนี้ก็จะลักษณะเป็นดวงวักเก็ตนะคะคือดวงตะกร้านะคะมีเสาเป็นดาวเด่นนะคะเราสามารถพิจารณาเริ่มจากที่เสาได้เลยนะคะเสาดวงที่1นะคะจะเห็นว่าอยู่ที่เรือน6ถอยหลังนะคะตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้เรื่องสุขภาพนะคะโดยตรงเลยค่ะแล้วก็เสาถอยหลังแสดงถึงความผิดปกติบางอย่างนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเสาเป็นตัวแทนของราศีมังกรนะคะเรือน7นะคะแล้วก็ราศีกุมนะคะเรือน8นะคะเรือน8นอกจากจะหมายถึงระบบเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และระบบขับถ่ายในร่างกายแล้วนะคะยังหมายถึงเกี่ยวกับจิตวิทยาแล้วก็ด้านจิตประสาทด้วยนะคะความobsession ยึดติดนะคะความปล่อยวางยากนะคะตัวนี้ก็คือแทนด้วยดาวเสาร์นะคะคือสุขภาพจิตนะคะอยู่ในเรือน6ถอยหลังนะคะเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะจุดหนึ่งนะคะที่เป็นดาวเด่นคือเสาแทนเป็นตัวแทนของเรือน7นะคะจากประวัติชีวิตนะคะถ้ายังจำได้จอห์นเนชนะคะมีภรรยาคอยดูแลนะคะตลอดชีวิตนะคะด้วยอาการป่วยของเขานะคะภรรยาก็เป็นบุคคลสำคัญนะคะที่ช่วยเขาให้ผ่านปัญหานี้ได้นะคะคราวนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะจะเห็นว่าเสาร์นะคะทำมุมตรงข้ามกับศุกร์อาทิตย์นะคะเราสามารถตีความหมายได้หลายมิตินะคะศุกร์ในที่นี้นะคะเป็นตัวแทนเบอร์11หมายถึงสังคมนะคะสังคมภายนอกเพื่อนฝูงนะคะรวมถึงหมายถึงเรือน4นะคะก็คือครอบครัวนะคะแล้วก็อาทิตย์นะคะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรือน2นะคะซึ่งพูดถึงเรื่องสถานะทางการเงินนะคะทำมุมตรงข้ามกับเสาร์นะคะณจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงว่าในเรื่องของเพื่อนฝูงการออกสังคมแล้วก็สถานะทางการเงินนะคะอาจสร้างความเครียดให้แก่จอห์นเนชนะคะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้นะคะคราวนี้เรามาดูในมิติที่ลึกลงไปนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็เกี่ยวกับกรรมนะคะเรือน12นะคะเป็นตัวแทนเรื่องของกรรมเก่านะคะกรรมเก่าในที่นี้นะคะจะเห็นว่ามีศุกร์กับอาทิตย์นะคะอยู่ในเรือนนี้นะคะตามประวัตินะคะเขาจะเห็นภาพหลอนนะคะเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงกับผู้ชายนะคะตามเขาอยู่ตลอดนะคะผู้หญิงแทนด้วยดาวศุกร์นะคะอาทิตย์คือเสาร์นะคะหน้าที่นี้ก็คือเป็นจากอดีตชาตินะคะทำให้เขาต้องพบเจอแล้วก็เดียวกับปัญหานี้นะคะต้องหาจุดสมดุลนะคะศุกร์แล้วก็อาทิตย์อาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงผู้ชายที่เขามองเห็นในภาพหลอนนะคะอาจจะเป็นวิญญาณที่ตามเขามาได้นะคะจากชาติที่แล้ว North Node แสดงถึง potential หรือกรรมปัจจุบันนะคะที่ต้องการจะไปให้ถึงนะคะก็คือเขาตัดสินใจที่จะเดียวกับปัญหานี้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช้ยานะคะก็คือ North Node นะคะ North Node แสดงถึงpotential นะคะหรือกรรมใหม่ที่จะต้องเผชิญและไปให้ถึงฝ่าฟันไปถึงจุดนั้นนะคะก็คืออยู่ร่วมกับศุกร์กับอาทิตย์ให้ได้นะคะจุดนี้นะคะแสดงออกถึงเนปจูนนะคะซึ่งหมายถึงภาพร้อนนะคะทำมุมสนับสนุนนะคะ60องศากับอาทิตย์ศุกร์นะคะรวมถึงนะคะทำมุม120กับอังคารด้วยนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของอาชีพนะคะแล้วก็จันทร์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของตัวเขาเองนะคะลัคนาค่ะด้วยมุมนี้นะคะทำมุมสนับสนุนกันนะคะแสดงว่าเขาพยายามที่จะอยู่กับภาพหลอนนั้นนะคะแล้วก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ไปทำงานได้เป็นปกตินะคะก็เขาก็ยังเห็นภาพนั้นตลอดนะคะแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะโดยที่ไม่ได้โดยที่มีผลกระทบกับชีวิตน้อยนะคะ
ในระยะหลังเขาก็หยุดใช้ยานะคะจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ความสนใจก็คือในราศีเมษนะคะราศีเมษถ้ายังจำได้จะเป็นราศีที่ครองศีรษะและก็สมองนะคะจะเห็นว่าเขามีดาวสเตเลียมนะคะเป็นอังคารจันทร์แล้วก็ยูเรนัสอยู่ในราศีเมษนะคะจันทร์ก็คือเป็นลัคนาของตัวแทนของเขาเองนะคะแล้วก็ยูเรนัสก็เป็นตัวแทนของเกี่ยวกับจิตนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะโคลูเลอร์นะคะของเรือน8นะคะรวมถึงจันทร์นะคะจันทร์อังคารก็คือเป็นตัวแทนของอาชีพนะคะหมายความว่าเขามีปัญหาในเรื่องของสมองนะคะมีสเตเลียมอยู่ที่ราศีเมษนะคะตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะคะที่บ่งบอกถึงปัญหานะคะเกี่ยวกับสมองแล้วก็ความคิดนะคะต่อไปนะคะเป็นดวงของสตีเฟน ฮอว์กินนะคะอันนี้ก็เป็นอีกดวงหนึ่งนะคะที่นำมาให้ดูอีกครั้งนะคะสตีเฟน ฮอว์กินก็มีปัญหาเกี่ยวกับอัมพาตทั้งตัวนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะขยับได้แต่มือแล้วก็กระพริบตานะคะกระพริบตาได้อย่างเดียวนะพูดไม่ได้ด้วยนะคะเราจะมาดูซิว่าปัจจัยที่แสดงออกในดวงมีอะไรบ้างนะคะดูที่element table นะคะจะเห็นว่าดวงนี้นะคะไม่มีธาตุน้ำเลยนะคะคนที่ขาดธาตุน้ำแบบนี้หมายความว่าจะเป็นคนที่ยึดถือเหตุผลเป็นใหญ่นะคะไม่ใช่อารมณ์นะคะยึดตรรกะทางเหตุผลเลยนะคะก็จะเป็นคนแสดงอารมณ์ไม่เป็นนะคะค่อนข้างขัดแย้งกับบุคลิกของเขามากนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะการไม่มีน้ำในดวงแบบนี้แสดงออกถึงปัญหาเกี่ยวกับระบบของเหลวในร่างกายนะคะทำให้ข้อระบบการทำงานของข้อต่อระบบเลือดต่างๆนะคะมีปัญหานะคะเป็นความไม่สมดุลนะคะในพื้นดวงนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูซิว่าปัญหานั้นแสดงออกอย่างไรนะคะในเรือนชะตาต่างๆนะคะเรือนที่1นะคะลัคนาแทนด้วยราศีกุมนะคะซึ่งก็คือดาวเสาร์นะคะแล้วก็ยูเรนัสคือโครูเลอร์นะคะเรือนที่6นะคะแทนด้วยจันทร์นะคะเกี่ยวกับสุขภาพโดยทั่วไปนะคะเรือนที่12นะคะคือเสาร์นะคะเกี่ยวกับความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะราศีมังกรนะคะจะเห็นว่าทั้งยูเรนัสและเสาร์รีโทรเกรดทั้งคู่นะคะหมายถึงความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับร่างกายนะคะแล้วก็ความเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะเป็นปัญหาในชีวิตนะคะแสดงออกที่เรือน3นะคะหมายถึงการสื่อสารและการพูดนะคะทำให้เขาพูดไม่ได้นะคะในเรือนที่1นะคะจะเห็นว่ามีศุกร์อยู่นะคะศุกร์เป็นตัวแทนของรูเลอร์เรือนที่8นะคะซึ่งหมายถึงเรือนของความตายนะคะจะเห็นว่าเรือนของความตายอยู่ที่เรือน1นะคะทำมุม90องศากับเสายูเรนัสซึ่งเป็นดาวตัวแทนของปัญหาเรื้อรังกับร่างกายของเขานะคะเปรียบเทียบได้กับตายนะคะศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะศุกร์มี2ความหมายนะคะนอกจากตายแล้วหมายถึงการเกิดใหม่ด้วยนะคะหรือ transform นะคะในจุดนี้นะคะเห็นว่าศุกร์นะคะทำมุม120องศานะคะมุมสลับเสมอกับพฤหัสนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของเรือน10นะคะเรือน10ก็คือเป้าหมายชีวิตหรือหน้าที่การงานนะคะจะเห็นว่านะคะเหมือนเขาก็ตายแล้วเกิดใหม่นะคะเขาก็กลับมามีชื่อเสียงนะคะในการทำงานได้นะคะอีกครั้งนะคะโดยอาศัยการทำงานนะคะผ่านเครื่องมือที่ออกแบบพิเศษนะคะเหมือนกับเป็นรถเข็นนะคะแล้วก็ใช้สำหรับกระดิกนิ้วนะคะเขียนหนังสือได้ถ้าเคยดูตามสารคดีนะคะต่อไปนะคะก็จะดูอีกจุดนึงนะคือเรือน12นะคะณจุดนี้นะคะเรือน12จะเห็นว่ามีอาทิตย์นะคะอยู่กับพุธนะคะอาทิตย์หน้าที่เป็นตัวแทนของเรือน7นะคะแล้วก็พุธนะคะเป็นตัวแทนของเรือน4นะคะเรือน7นะคะคือภรรยานะคะทำมุมสนับสนุนกับดาวตัวแทนของเขานะคะคือยูเรนัสเสาร์แล้วก็จันทร์นะคะซึ่งหมายถึงสุขภาพนะคะหมายความว่าภรรยานะคะช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแต่ว่ามีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะดาวพุธณที่นี้ก็คือตัวแทนของบ้านนะคะแล้วก็ลูกหลานด้วยนะคะทำมุมท้าทาย180องศากับพลูโตนะคะซึ่งหมายถึงการห่างไกลนะคะในประวัติก็คือว่าเขาหย่ากับภรรยานะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคือห่างบ้านภรรยาไม่อยู่ที่บ้านนะคะภรรยาแต่งงานใหม่นะคะ
หย่ากันหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนะคะเขาก็ภรรยาก็แต่งงานใหม่นะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ทิ้งสตีเฟน ฮอว์กินนะคะก็คือดูแลกันนะคะกลับมาดูแลจนตลอดชีวิตนะคะก็แสดงมุมการหย่าร้างก็แสดงออกในลักษณะที่เป็นมุมตรงกันข้ามนะคะพลูโตอยู่ในเรือน7นะคะแต่ว่าอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนของภรรยาก็ยังทำมุมสนับสนุนกับดาวสำคัญในดวงของเขานะคะตรงนี้ก็เป็นการอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูนะคะดวงสุดท้ายแล้วนะคะดวงนี้เป็นดวงของหญิงคุณยายนะคะที่ได้รับการบันทึกว่าอายุยืนที่สุดในโลกนะคะเกิดเมื่อปี1875นะคะเสียชีวิตเมื่อไม่นานนี้นะคะรวมอายุได้112ปีนะคะถือว่าเป็นผู้หญิงที่อายุยืนที่สุดในโลกนะคะที่ได้รับการจดบันทึกนะคะเรามาดูปัจจัยกันว่าปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่บ่งถึงการมีอายุยืนนะคะแล้วก็สุขภาพดีนะคะเริ่มต้นกันที่ธาตุนะคะเทเบิลนะคะจะเห็นว่ามีครบทุกธาตุนะคะดาวอยู่ครบทุกธาตุนะคะแล้วก็แสดงถึงความสมดุลอย่างหนึ่งนะคะในชีวิตนะคะจุดต่อมานะคะเราจะมาดูในเรือนชะตานะคะเรือนที่1นะคะแทนด้วยราศีมีนนะคะซึ่งเป็นดาวพฤหัสนะคะเรือนที่6นะคะซึ่งเป็นเรือนของสุขภาพนะคะแทนด้วยราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์คืออาทิตย์นะคะเรือนที่8นะคะเรือนที่8เกี่ยวกับความตายนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะเรือนที่12นะคะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะแทนด้วยยูเรนัสแทนด้วยดาวเสาร์นะคะราศีกุมนะคะเรามาดูกันทีละอย่างนะคะทีละจุดไปเลยนะคะจะเห็นว่าจุดเด่นๆนะคะจะมีอาทิตย์กุมลัคนานะคะอาทิตย์ณที่นี้นะคะเป็นตัวแทนของสุขภาพนะคะสุขภาพนะคะกุมลัคนาแล้วก็ทำมุม120กับพฤหัสนะคะพฤหัสณที่นี้นะคะเป็นตัวแทนของราศีธนูนะคะแล้วก็ด้วยมุมสนับสนุนแบบนี้นะคะพฤหัสนะคะเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะหรือเป็นดาวโชคดีนะคะทำมุม120องศานะคะแสดงถึงความมีสุขภาพดีนะคะเรือน10นะคะหมายถึง go of life นะคะหรือจุดสูงสุดชีวิตนะคะจุดนี้นะคะเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะคะของอาทิตย์นะคะแล้วก็ทำมุมสนับสนุนกับพฤหัสนะคะแสดงถึงการมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะพฤหัสนะคะยังเป็นตัวแทนลัคนาอีกตัวของเจ้าชะตาด้วยนะคะหมายถึงสุขภาพนะคะกับตัวเจ้าชะตาเองนะคะสอดคล้องกันนะคะกายเนื้อกับสุขภาพก็คือเป็นตัวบ่งชี้การมีสุขภาพที่ดีนะคะจุดหนึ่งนะคะที่ได้รับการบันทึกไว้คือคุณยายเป็นคนที่มีความจำดีมากนะคะจากจุดนี้นะความจำเกี่ยวข้องกับจันทร์นะคะจะเห็นว่าจันทร์อยู่ในราศีกันนะคะกุมภาออฟฟอร์จูนนะคะพาออฟฟอร์จูนอยู่ในราศีกันแทนด้วยดาวพุธนะคะตรงนี้นะคะดาวพุธเป็นตัวแทนของความจันทร์นะคะในราศีกันเป็นตัวแทนของความจำนะคะคือเป็นคนที่มีความจำดีนะคะแต่ว่าก็อาจจะหลงลืมกันไปตามอายุนะคะแต่ว่าจะเห็นว่านะคะณจุดนี้นะคะความตายนะคะแทนด้วยดาวศุกร์นะคะทำมุมกับ120กับจันทร์นะคะรวมถึง120กับพลูโตด้วยนะคะพลูโตทำมุม120กับจันทร์นะคะเป็นลักษณะแกนทายนะคะบันทึกบอกว่านะคะบั้นปลายของชีวิตคุณยายนะคะเสียชีวิตในสถานพยาบาลนะคะโดยมีพยาบาลดูแลนะคะคือตายสบายนะคะก็คือสุขอยู่ในราศีมังกรนะคะทำมุมสนับสนุนกับจันทร์นะคะจันทร์ณที่นี้หมายถึงการnurturingนะคะดูแลรักษาได้รับการเอาใจใส่นะคะ5นะคะเรือน5ก็คือเป็นลูกหลานนะคะเด็กกว่าก็คือเป็นพยาบาลดูแลนะคะพลูโตนะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลก็คือเป็นคุณยายแกตายที่อื่นนะคะไม่ได้เสียชีวิตที่บ้านนะคะก็ไกลบ้านนะคะทำมุม120ก็คือเหมือนกับเสียชีวิตแบบหลับไปนะคะโดยไม่ทราบสาเหตุก็ตามอายุค่ะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรมากมายนะคะจุดหนึ่งนะคะ
จากบันทึกคุณยายมีปัญหาสุขภาพเพียงอย่างเดียวนะคะคือเกี่ยวกับเรื่องสายตาเมื่อสมัยยังสาวนะคะก็แสดงออกที่เนปจูนในราศีเมษนะคะแต่ว่าก็ในขณะเดียวกันก็คือทำมุม120กับอาทิตย์นะคะก็รักษาหายนะคะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ตัวอะไรนะคะจุดหนึ่งนะคะที่จะให้ชี้ให้เห็นนะคะก็คือยูเรนัสอยู่ในราศีสิงห์นะคะยูเรนัสเป็นตัวแทนของเดือน12นะคะในขณะที่เสาร์นะคะเสาร์เป็นตัวแทนของเดือน11นะคะคือความโชคดีนะคะอยู่ในเดือน12นะคะแล้วก็เป็น12หมายถึงลูกที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะวินิจฉัยไม่ได้นะคะแต่ปรากฏว่ามันแสดงออกที่เดือน6นะคะหมายความว่าไม่มีโรคซ่อนเร้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่มีปัญหาสุขภาพร้ายแรงเรื้อรังนะคะแล้วก็รวมถึงเสาร์นะคะไม่ได้เสาอยู่เดือน12นี่จริงๆเป็นเรือนที่เขาเรียกว่าเป็นเรือนที่เสาเป็นเรือนที่ให้คุณกับเสานะคะก็โดยพื้นดวงเนี่ยค่ะก็แสดงออกถึงการมีอายุยืนนะคะอาทิตย์พฤหัสนะคะสำคัญค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะคะก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ